สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Inspire Station สถานีเติมพลังชีวิตจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแหล่งรวมแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวันหากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเชิญรับฟังเนื้อหาได้เลยครับหากคุณกำลังรู้สึกหลงทางหรือยังไม่กล้าใช้ชีวิตในแบบของตัวเองจงจำไว้ว่าชีวิตคนเรามีเวลาจำกัดอย่าเสียเวลาไปกับการใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่นเลยจงกล้าที่จะเดินตามเสียงหัวใจของตัวเองเริ่มลงมือทำสิ่งที่ใช่ตั้งแต่วันนี้เพื่อที่วันสุดท้ายของชีวิตจะไม่มีคำว่าเสียใจชายชราคนหนึ่งถอนหายใจเบาๆในห้องพักเงียบสงัดของโรงพยาบาลเขารู้ดีว่าเวลาของชีวิตเหลือน้อยเต็มทีรอบกายมีเพียงแสงสลัวและเสียงเครื่องช่วยชีวิตที่เต้นเป็นจังหวะเนิบช้าเขาหลับตาลงช้าๆปล่อยให้ความคิดย้อนกลับไปตลอดเส้นทางชีวิตที่ผ่านมาภาพความทรงจำหลั่งไหลกลับมาเหมือนสายน้ำมีทั้งช่วงเวลาที่สุขสมและช่วงเวลาที่ทุกข์เมื่อมองย้อนกลับไปเขาพบว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังค้างคาในใจสิ่งที่เขาอยากทำแต่ไม่เคยลงมือสิ่งที่เขาอยากพูดแต่ไม่เคยเปล่งออกไปน้ำตาอุ่นรื้นขึ้นมาเมื่อนึกถึงความฝันในวัยหนุ่มที่เคยละทิ้งไปเพราะกลัวว่าจะไม่เป็นอย่างที่คนรอดข้างคาดหวังเขาเสียใจที่ไม่เคยมีความกล้ามากพอที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองปรารถนาแต่กลับปล่อยชีวิตให้ดำเนินไปตามทางที่ผู้อื่นลิขิตไว้ให้เขานึกถึงคืนวันที่หมกมุ่นอยู่กับงานจนไม่มีเวลาให้ครอบครัวลูกของเขาเติบโตขึ้นแทบจะไม่ทันรู้ตัวเขาพลาดโอกาสเห็นลูกหัดเดินครั้งแรกพลาดวันสำคัญต่างๆของลูกเพราะมัวแต่ทุ่มเทกับหน้าที่การงานอย่างไม่ลืมหูลืมตาตอนนี้เมื่อเวลาล่วงเลยเขาอยากย้อนคืนวันเหล่านั้นกลับมาเพื่อใช้เวลากับคนที่รักให้มากขึ้นแต่เวลาที่สูญเสียไปก็ไม่อาจหวนคืนความทรงจำพาเขาอย่างมิตรภาพในอดีตเขาเห็นใบหน้าของเพื่อนรักสมัยเยาว์วัยที่นานนับ10 ปีแล้วได้ไม่พบเจอคำสัญญาว่าจะติดต่อกันตลอดไปกลับเลือนหายไปกับการเวลาในใจก็หวังเสมอว่าสักวันหนึ่งจะได้พบหน้าและหัวเราะด้วยกันอีกครั้งแต่เมื่อเพื่อนคนนั้นจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับเขาถึงได้รู้ว่าตัวเองละเลยสายสัมพันธ์ที่มีค่ามาเนิ่นนานเพียงใดชายชราเม้มปากแน่นเมื่อนึกถึงสิ่งที่ไม่เคยพูดออกไปเขาจำได้ว่าหลายครั้งที่อยากบอกรักขอโทษหรือขอบคุณคนสำคัญบางคนแต่กลับเลือกเงียบไว้เพราะความกลัวหรือทิฐิส่วนตัวเขาอยากย้อนเวลากลับไปบอกภรรยาว่าเขารักเธอมากเพียงใดบอกลูกว่าภูมิใจในตัวพวกเขาเสมอบอกเพื่อนที่เคยผิดใจกันว่าเขาเสียใจและให้อภัยแล้วหากแต่ตอนนี้คำพูดเหล่านั้นไม่อาจส่งไปถึงใครได้อีกต่อไปความเสียใจสุดท้ายแทรกซึมอยู่ในหัวใจชายชราเขานึกถึงความสุขเล็กๆในชีวิตที่ปล่อยให้หลุดลอยไปเพียงเพราะเคยคิดว่าวันข้างหน้าค่อยมีความสุขเขามัวแต่จริงจังและกังวลกับชีวิตจนลืมหัวเราะและมีความสุขลืมใช้ช่วงเวลาธรรมดาให้เต็มเปี่ยมด้วยความหมายทั้งที่ความสุขมากมายอยู่รอบตัวเช่นแสงแดดยามเช้ากลิ่นหอมของกาแฟหรือเสียงหัวเราะของลูกหลานหากวันนั้นเขาใส่ใจและซาบซึ้งกับสิ่งเหล่านั้นมากกว่านี้ชีวิตที่ผ่านมาอาจสดใสและงดงามกว่าที่เป็นน้ำตาหนึ่งหยดไหลลงข้างแก้มชายชราพูดกับตนเองทำไมเราถึงไม่ใช้ชีวิตให้เต็มที่ทำไมเราถึงปล่อยให้ความกลัวและความคาดหวังของคนอื่นมาขวางทางความสุขของเรา
แต่ในความเศร้านั้นเองแววตาของเขากลับสะท้อนความจริงบางอย่างชายชรารู้สึกตัวว่าความเสียใจที่ตนมีในวาระสุดท้ายนี้คือบทเรียนสำคัญที่จะฝากไว้ให้คนที่ยังมีเวลาซึ่งหมายถึงคนที่ยังมีโอกาสแก้ไขสิ่งต่างๆก่อนจะสายเกินไปเรื่องราวของชายชราผู้เปี่ยมความเสียดายนี้ไม่ใช่เหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นกับเขาเพียงคนเดียวจากประสบการณ์จริงของพยาบาลผู้ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายหลายต่อหลายคนพบว่าผู้คนมักมีความเสียใจคล้ายคลึงกันในบั้นปลายชีวิตไม่ว่าจะเป็นการที่พวกเขาไม่มีความกล้าจะใช้ชีวิตตามความฝันของตนเองปล่อยชีวิตให้ดำเนินไปตามความคาดหวังของผู้อื่นการทำงานหนักเกินไปจนละเลยคนที่รักการไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกในใจให้แก่คนสำคัญปล่อยให้มิตรภาพที่ดีจางหายไปตามกาลเวลาหรือการไม่อนุญาตให้ตัวเองแสวงหาความสุขอย่างที่ควรจะเป็นความจริงที่แสนเจ็บปวดเหล่านี้เปรียบเสมือนกระจกเงาให้เราได้ฉุกคิดและเรียนรู้เพื่อจะไม่ก้าวเดินซ้ำรอยความเสียใจเหล่านั้นในอนาคตเมื่อเรายังมีลมหายใจเรายังมีโอกาสเลือกเส้นทางชีวิตใหม่ให้ตนเองได้เสมอคำถามคือเราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ในวันสุดท้ายของชีวิตเรายังมีความคิดเสียดายทำนองถ้ารู้อย่างนี้ฉันน่าจะทำอย่างนั้นหรือถ้าตอนนั้นฉันทำแบบนั้นก็คงดีผุดขึ้นมาในใจอีกเราจะใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่อย่างไรให้คุ้มค่าที่สุดให้ชีวิตนี้เต็มไปด้วยความหมายและความสุขในแบบที่เราต้องการคำตอบแรกเริ่มอยู่ที่ความกล้านั่นคือความกล้าที่จะเป็นตัวของตนเองและเดินตามเสียงหัวใจตนเองหลายครั้งเรารู้ดีว่าลึกๆแล้วเราปรารถนาอะไรชีวิตแบบไหนจะทำให้เรามีความสุขแต่เรากลับลังเลที่จะเลือกเดินทางนั้นเพียงเพราะมันอาจไม่ตรงกับความคาดหวังของคนรอบข้างหรือมาตรฐานของสังคมเรากลัวถูกปฏิเสธกลัวถูกวิจารณ์กลัวว่าจะถูกมองว่าแปลกประหลาดหากชีวิตเราออกนอกกรอบที่คนอื่นขีดไว้แต่แท้จริงแล้วชีวิตนี้เป็นของเราไม่มีใครมีชีวิตแทนเราได้และไม่มีใครจะมาทนทุกข์แทนเราหากเราฝืนใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ใช่ตัวเราเองนักปราชญ์ท่านหนึ่งเคยสอนไว้ว่ามนุษย์ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไม่ว่าอดีตของเราจะเป็นอย่างไรและโลกนี้ก็เรียบง่ายกว่าที่เราคิดแท้จริงแล้วความสุขอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับผู้ที่มองหามันในที่ที่ถูกต้องแต่เงื่อนไขสำคัญคือเราต้องเลิกปล่อยให้ชีวิตถูกกำหนดโดยสายตาและคำยอมรับของผู้อื่นตราบใดที่เรายังผูกตัวเองไว้กับความคาดหวังของคนอื่นเราก็ไม่ต่างอะไรกับนกที่ไม่กล้าบินออกจากกรงของตัวเองยิ่งเราอยากให้ทุกคนชอบเรามากเท่าไหร่เรายิ่งสูญเสียอิสรภาพในชีวิตมากเท่านั้นเพราะเราจะคอยแต่ปรับปรุงตัวเองให้ถูกใจคนอื่นไปเสียทุกเรื่องการใช้ชีวิตเพื่อเอาใจผู้อื่นตลอดเวลานั้นไม่ต่างอะไรกับการหลอกตัวเองไปวันๆเราปั้นใบหน้ายิ้มแย้มทั้งที่ในใจอาจกำลังร้องไห้เราพูดว่าไม่เป็นไรทั้งที่หัวใจบอบช้ำการมีชีวิตเช่นนั้นช่างเหน็ดเหนื่อยและว่างเปล่าเหลือเกินและที่น่าเศร้าคือคนรอบข้างก็ไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราเลยหากเราอยากมีความสุขอย่างแท้จริงเราต้องกล้าที่จะยอมรับว่าต่อให้เราทำดีเพียงใดก็อาจมีบางคนที่ไม่พอใจหรือไม่ชอบเราอยู่ดีซึ่งมันไม่เป็นไรเลยการยอมรับความจริงข้อนี้ได้คืออิสรภาพอย่างหนึ่งเมื่อเราไม่ต้องแบกความคาดหวังของทุกคนไว้บนบ่าเราจะรู้สึกตัวเบาขึ้นใจปลอดโปร่งขึ้นเพราะเราได้ปลดโซ่ตรวนที่ล่ามหัวใจเรามานานแสนนานออกเสียทีความกล้าที่จะถูกบางคนไม่ชอบบ้างในบางเรื่องก็คือความกล้าที่จะมีความสุขในแบบของเรานั่นเองตราบใดที่เรายังกังวลกับคำวิจารณ์หรือสายตาของใครต่อใครเราก็ไม่มีวันได้ใช้ชีวิตตามที่ใจปรารถนาเลยแน่นอนว่าการจะกล้าเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กให้เป็นเด็กดีที่ทำตามกรอบที่ผู้ใหญ่กำหนด
เราเรียนรู้ที่จะทำให้พ่อแม่พึงพอใจทำให้ครูรักทำให้คนอื่นชมไม่ให้ใครผิดหวังเราถูกสอนว่าต้องวางตัวให้น่ารักเชื่อฟังไม่เถียงหรือแสดงอารมณ์ด้านลบออกมาแม้แต่เรื่องเล็กน้อยอย่างทรงผมหรือการแต่งตัวเราก็ยังถูกกำหนดให้ทำตามระเบียบที่คนอื่นคิดว่าดีพอโตขึ้นเรายังคงแบกความคาดหวังของคนรอบข้างและสังคมไว้บนบ่าต้องมีหน้าที่การงานที่ใครๆยอมรับต้องสร้างครอบครัวที่ดูดีต้องใช้ชีวิตตามสูตรสำเร็จต่างๆเพื่อที่จะถูกมองว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขตามนิยามของสังคมการเติบโตมาเช่นนี้ทำให้หลายคนคุ้นชินกับการพยายามเอาใจผู้อื่นและกลัวความแตกต่างเรามักเชื่อว่าเส้นทางที่คนส่วนใหญ่เดินคือเส้นทางที่ถูกต้องและปลอดภัยหากใครออกนอกแถวก็อาจถูกตำหนิหรือนินทาความกลัวที่จะถูกปฏิเสธจากกลุ่มจึงทำให้เรายอมเก็บงำความฝันบางอย่างไว้เงียบๆในใจเก็บซ่อนบางด้านของบุคลิกตัวเองที่อาจไม่ตรงกับภาพลักษณ์คนดีตามแบบแผนลงในหีบปิดตายแล้วสวมหน้ากากใช้ชีวิตไปตามที่คนอื่นคาดหวังทั้งที่ลึกๆหัวใจของเราอาจกำลังโหยหาทางเลือกชีวิตอีกแบบหนึ่งมีนักเขียนหญิงคนหนึ่งเล่าถึงประสบการณ์สะเทือนใจที่ทำให้เธอตระหนักถึงกรงที่มองไม่เห็นนี้ครั้งนั้นเธอได้ชมการแสดงในสวนสัตว์เจ้าหน้าที่ปล่อยเสือชีต้าตัวหนึ่งชื่อทาบิทาให้ออกมาวิ่งไล่เหยื่อปลอมซึ่งเป็นตุ๊กตาสีชมพูเก่าผูกติดท้ายรถยนต์เจ้าเสือชีต้าพุ่งทะยานด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์ไล่ตามตุ๊กตาที่รถลากไปตามลู่ผู้ชมต่างปรบมือชื่นชมในความปราดเปรียวและความเชื่องของมันเมื่อการแสดงสิ้นสุดลงเจ้าหน้าที่นำอาหารมาให้เป็นรางวัลแต่แทนที่ทาบิทาจะตรงเข้ากินอาหารทันทีมันกลับหยุดนิ่งยืนเหม่อมองออกไปยังท้องทุ่งใกล้สุดสายตานอกเขตสวนสัตว์มันสูดอากาศเข้าเต็มปอดราวกับได้กลิ่นอิสรภาพและชีวิตอีกแบบที่อยู่นอกกรงนั้นชั่วขณะหนึ่งมันดูสง่างามราวกับราชันแห่งทุ่งกว้างก่อนจะหันกลับมากินเนื้อที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้เหมือนเดิมภาพนั้นทำให้นักเขียนผู้นั้นสถานใจเพราะเธอสัมผัสได้ถึงบางสิ่งในแววตาของเสือชีต้าแม้ว่ามันจะเกิดและเติบโตในกรงเพาะเลี้ยงมาตลอดชีวิตไม่เคยรู้จักป่าอันกว้างใหญ่ที่แท้จริงด้วยซ้ำแต่ลึกๆในสายเลือดนักล่ามันยังคงโหยหาชีวิตที่มันควรจะได้มีชีวิตที่มันเกิดมาเพื่อเป็นเช่นเดียวกันผู้หญิงคนนี้ฉุกคิดว่าตัวเธอเองก็ไม่ต่างจากเสือชีต้าในกรงที่วิ่งไล่ตามสิ่งล่อใจไปวันๆเธอเคยใช้ชีวิตอย่างเด็กดีที่ใครๆพึงพอใจวิ่งไล่ตามความสำเร็จและคำชมเชยที่สังคมล่อไว้โดยว่าง่ายแต่ลึกภายในใจกลับรู้สึกว่างเปล่าและไร้อิสระวันนั้นเองเธอตัดสินใจว่าไม่อยากเป็นสัตว์เชื่องในกรงอีกต่อไปนักเขียนผู้นี้ชื่อเกลนนอนดอยชีวิตของเธอเป็นตัวอย่างของคนที่กล้าแหกกรงออกมาสู่โลกกว้างเพื่อเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงในอดีตเธอเป็นผู้หญิงธรรมดาที่พยายามทำทุกอย่างให้ดีตามมาตรฐานของคนอื่นเธอเคยพยายามปรับปรุงตัวเองจนกลายเป็นผู้หญิงที่ใครๆต่างยกย่องว่าเก่งและดีพร้อมทั้งในบทบาทภรรยาที่ซื่อสัตย์แม่ที่เสียสละลูกสาวที่กตัญญูและเป็นคนเคร่งศาสนาที่ทุกคนชมเชยชีวิตแต่งงานและครอบครัวของเธอดูสมบูรณ์แบบในสายตาคนนอกแต่ภายในใจลึกๆเธอกลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังฝืนทนและใช้ชีวิตไปวันๆอย่างไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเธอแล้วจู่ๆโชคชะตาก็นำบททดสอบครั้งใหญ่เข้ามาในชีวิตสามีที่เธอรักนอกใจขณะเดียวกันเธอกลับค้นพบว่าตัวเองมีความรักความผูกพันเกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งอย่างไม่คาดฝันเหตุการณ์นี้สั่นคลอนโลกทั้งใบที่เธอสร้างขึ้นภาพภรรยาและแม่แสนดีผู้มีครอบครัวสุขสันต์พังทลายลงในพริบตาเกลียนนอนยืนอยู่บนทางแยกสำคัญของชีวิตระหว่างการรักษาภาพลักษณ์ที่ดีงามไว้ต่อไปแม้ภายในจะไร้สุขหรือการเลือกเดินบนเส้นทางใหม่ที่หัวใจปรารถนาโดยไม่สนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมและสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจก้าวออกจากกรงทองนั้น
หลังผ่านความสับสนและเจ็บปวดเกลนนอนเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อมาตลอดเธอทบทวนทุกกรงขังที่เคยพันธนาการจิตวิญญาณของเธอไม่ว่าจะเป็นค่านิยมเรื่องผู้หญิงต้องเรียบร้อยอ่อนหวานมายาคติเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาที่ผู้หญิงควรมีบทบาทแม่ที่ดีที่ต้องอดทนและเสียสละจนลืมดูแลตัวเองรวมถึงความเชื่อทางศาสนาบางอย่างที่เคยทำให้เธอมองผู้อื่นอย่างมีอคติโดยไม่รู้ตัวเมื่อเธอมองเห็นโซ่ตรวนนี้อย่างชัดเจนเธอก็ตัดสินใจปลดมันออกทีละเส้นคืนอิสรภาพให้หัวใจของตัวเองเธอกล้าที่จะออกจากชีวิตแต่งงานเดิมแล้วเริ่มต้นใหม่กับคนรักที่หัวใจของเธอเลือกแม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าจะต้องเจอกับคำคอรหาและการไม่ยอมรับจากบางคนแต่เธอก็ตระหนักแล้วว่าหากยังฝืนใจตัวเองเพียงเพื่อทำให้คนอื่นสบายใจชีวิตของเธอก็คงไร้ชีวิตชีวาต่อไปเรื่อยๆเกลนนอนเลือกที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองและสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือเธอได้ค้นพบพลังใจอันเหลือล้นที่ซ่อนอยู่ในตัวเองมาตลอดเธอเขียนหนังสือเล่าเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนนับล้านกล้าที่จะตั้งคำถามกับชีวิตของตนเองและก้าวออกมาหาอิสรภาพเช่นกันเรื่องราวของเกลนนอนบอกเราว่าการเป็นคนดีในสายตาคนอื่นไม่ได้หมายความว่าเราจะมีความสุขเราสามารถดีกับผู้อื่นได้โดยไม่จำเป็นต้องละทิ้งความเป็นตัวเองหรือความสุขของตัวเองไปจนหมดสิ้นการเสียสละเป็นสิ่งงดงามแต่การเสียสละที่ถูกต้องไม่ใช่การฝืนทำร้ายตัวตนข้างในของเราเกล่นนอนในฐานะแม่คนหนึ่งได้ให้แง่คิดไว้อย่างลึกซึ้งว่าแม่ที่ดีไม่ใช่คนที่ยอมตายทั้งเป็นเพื่อลูกแต่คือคนที่เป็นแบบอย่างให้ลูกเห็นว่าจะมีชีวิตอย่างเต็มที่ได้อย่างไรเพราะสุดท้ายแล้วลูกๆย่อมอยากเห็นแม่ของตนมีความสุขและมีชีวิตที่เปล่งประกายมากกว่าจะเห็นแม่จมอยู่กับความทุกข์เพื่อใครก็ตามดังนั้นการรักตัวเองและเคารพความต้องการของตัวเองจึงไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวอย่างที่บางคนเข้าใจแต่คือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เรามีพลังจะรักและดูแลผู้อื่นได้อย่างเต็มหัวใจต่างหากไม่ใช่เพียงเกลนนอนเท่านั้นคนธรรมดาอย่างเราก็สามารถค้นพบอิสรภาพและความสุขจากการเป็นตัวของตัวเองได้หากเรากล้าที่จะเลิกพยายามเป็นคนดีในแบบที่คนอื่นอยากให้เป็นแล้วหันมาเป็นคนดีในแบบที่ตัวเองอยากเป็นแทนซึ่งหมายถึงคนที่ไม่ต้องดีพร้อมทุกด้านไม่ต้องเอาใจใครไปหมดทุกเรื่องจนตัวเองไม่มีความสุขเราสามารถปฏิเสธสิ่งที่ไม่อยากทำโดยไม่ต้องรู้สึกผิดสามารถยืนหยัดในความเชื่อของตัวเองโดยไม่ต้องหวั่นไหวแม้มันจะขัดกับความเห็นของคนส่วนใหญ่บ้างเป็นบางครั้งแน่นอนว่าการกล้าปฏิเสธหรือตั้งเขตแดนให้ตัวเองเช่นนี้อาจทำให้บางคนไม่พอใจหรือวิพากษ์วิจารณ์เราได้แต่เราควบคุมความคิดคนอื่นไม่ได้และก็ไม่จำเป็นต้องทำด้วยสิ่งที่เราควบคุมได้คือการตัดสินใจของตัวเองเราสามารถเลือกสิ่งที่ดีต่อตัวเราและคนที่เรารักโดยไม่ต้องรู้สึกผิดว่าเป็นคนไม่ดีเพราะเราไม่ได้ทำร้ายใครการเป็นคนดีที่แท้จริงไม่ใช่การเอาใจคนทางโลกจนตัวเองทุกข์แต่คือการมีเมตตาต่อผู้อื่นควบคู่ไปกับเมตตาต่อตัวเองเราก็ยังเป็นคนดีอยู่เพียงแต่เป็นคนดีที่มีความสุขและไม่เบียดเบียนตัวเองจนเกินไปเมื่อเราปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความกลัวและความคาดหวังภายนอกได้ชีวิตของเราก็จะมีพื้นที่ว่างสำหรับสิ่งที่มีความหมายอย่างแท้จริงเสียทีเราจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดขึ้นรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่แล้วเราจะมีแรงและเวลามุ่งไปทำสิ่งเหล่านั้นอย่างเช่นการใช้เวลากับคนที่รักการทำตามความฝันที่เคยพับเก็บไว้หรือการใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้เรายิ้มได้ในทุกๆวันเมื่อเรากล้าใช้ชีวิตในแบบของตัวเองแล้วสิ่งสำคัญลำดับต่อไปคือการให้คุณค่ากับสิ่งที่มีความหมายอย่างแท้จริงโดยเฉพาะผู้คนรอบตัวเราไม่มีความสำเร็จภายนอกใดจะทดแทนความอบอุ่นของสายสัมพันธ์กับคนที่เรารักได้ในวาระสุดท้ายของชีวิตไม่มีใครคิดเสียดายเลยว่าอยากทำงานให้มากขึ้นสักหน่อยแต่เกือบทุกคนกลับเสียดายที่เคยทำงานหนักเกินไปจนไม่มีเวลาให้คนสำคัญในชีวิตลองคิดอยู่เถิด
ต่อให้เรามีชื่อเสียงเงินทองล้นเหลือแต่หากปลายทางเราต้องนั่งอยู่คนเดียวโดยปราศจากครอบครัวหรือมิตรแท้ที่ร่วมแบ่งปันความทรงจำชื่อเสียงเงินทองเหล่านั้นคงไม่อาจปลอบประโลมความเหงาในหัวใจได้จงอย่าทำงานจนลืมคนที่คุณรักการทำงานหาเลี้ยงครอบครัวนั้นเป็นเรื่องน่ายกย่องแต่ก็อย่าให้ความหวังดีนั้นกลายเป็นข้ออ้างที่จะผัดผ่อนการใช้เวลากับครอบครัวออกไปเรื่อยๆเพราะคิดเสมอว่าไว้ก่อนนะตอนนี้งานยุ่งจนสุดท้ายคนที่บ้านเหลือเพียงความว่างเปล่ารออยู่ความรักไม่อาจเติบโตได้หากขาดการเอาใจใส่หลายครอบครัวที่พ่อแม่ลูกอยู่พร้อมหน้ากันในบ้านเดียวแต่กลับรู้สึกห่างเหินต่อกันเพราะแต่ละคนจดจ่ออยู่กับหน้าที่ของตนเองโดยไม่มีช่วงเวลาแห่งความผูกพันร่วมกันเลยลองหาโอกาสนั่งกินข้าวเย็นพร้อมหน้ากันคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวของแต่ละวันอย่างตั้งใจหาเวลาพักผ่อนเที่ยวกันด้วยกันบ้างความทรงจำเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เองจะหล่อหลอมสายใยครอบครัวให้เหนียวแน่นและเมื่อวันเวลาผ่านไปมันจะกลายเป็นสมบัติล้ำค่าทางใจที่ไม่มีทรัพย์สินใดทดแทนได้ในทำนองเดียวกันมิตรภาพก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรถูกหลงลืมแม้เราจะเติบโตแยกย้ายไปมีชีวิตของตนเองภาระหน้าที่อาจทำให้เราไม่ได้พูดคุยพบปะกันบ่อยเหมือนสมัยวัยเรียนหรือวัยหนุ่มสาวแต่คืนแท้คือคนที่จะยินดีในความสำเร็จของเราเสียใจกับความทุกข์ของเราและพร้อมยืนเคียงข้างเราเมื่อเราต้องการไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดความรู้สึกดีๆที่เคยมีร่วมกันจะยังคงอยู่เสมอหากคุณนึกถึงเพื่อนเก่าคนใดขึ้นมาในใจตอนนี้จงอย่าลังเลที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทักทายส่งข้อความถามสารทุกข์สุขดิบหรือหาโอกาสนัดพบปะพูดคุยกันความเก้อเขินเล็กๆน้อยๆอาจเกิดขึ้นบ้างหากไม่ได้ติดต่อกันนานแต่เชื่อเถิดว่าอีกฝ่ายจะต้องยิ้มกว้างไม่ได้รับการติดต่อจากคุณและการพูดคุยหวนรำลึกถึงวันเก่าๆจะเติมเต็มหัวใจของทั้งคุณและเขาให้อบอุ่นกว่าที่เคยนอกจากนี้อย่าปล่อยให้อีโก้หรือความเคยชินมาทำให้คุณพลาดโอกาสในการสื่อสารความในใจกับที่คุณรักหากคุณรักหรือห่วงใยใครจงบอกเขาไปตรงๆหากคุณเสียใจที่เคยทำผิดกับใครจงเอ่ยขอโทษเขาเสียอย่ากลัวที่จะพูดคำง่ายๆอย่างฉันรักเธอหรือฉันขอโทษเพราะคำเหล่านี้มีพลังมหาศาลในการเยียวยาหัวใจทั้งของผู้พูดและผู้ฟังหลายครั้งเราเลือกที่จะเงียบเพราะคิดว่าคนใกล้ชิดย่อมรู้อยู่แล้วว่าเรารู้สึกอย่างไรแต่ความจริงคือการได้ยินคำเหล่านี้จากปากเรานั้นย่อมซาบซึ้งใจกว่าและมันจะยิ่งมีความหมายขึ้นไปอีกเมื่อวันหนึ่งเราอาจไม่มีโอกาสจะพูดมันอีกแล้วลองนึกดูว่ากี่ครั้งแล้วที่ความเข้าใจผิดหรือความหมางเมินเกิดจากการที่เราไม่เปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาความรู้สึกดีๆที่ไม่ได้แสดงออกหรือความโกรธเคืองที่ไม่ถูกอธิบายให้ชัดเจนล้วนสามารถบั่นทอนความสัมพันธ์ไปทีละน้อยอย่างน่าเสียดายหากเรากล้าพูดคุยอย่างเปิดเผยด้วยความสุภาพและจริงใจแม้อาจมีบางช่วงที่รู้สึกอึดอัดอยู่บ้างแต่มันก็คุ้มค่าเมื่อเทียบกับความเข้าใจและความใกล้ชิดที่จะเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นและถึงแม้ผลลัพธ์จะไม่เป็นดังที่หวังอย่างน้อยเราก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วเราจะไม่มีวันต้องมานั่งเสียใจภายหลังว่าน่าจะพูดหรือทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คนที่เรารักในยามที่ยังมีโอกาสสิ่งสำคัญอีกอย่างที่หลายคนมองข้ามคือความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันดังที่ชายชราผู้มากด้วยความเสียดายท่านนั้นได้คิดไว้ตอนท้ายเราไม่ควรรอให้อีกหลายปีข้างหน้าทุกอย่างลงตัวแล้วค่อยมีความสุขเพราะความจริงแล้วไม่มีช่วงเวลาใดที่ทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ 100%ชีวิตคือการเดินทางที่มีทั้งวันที่ฟ้าโปร่งและวันที่พายุเข้าสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขได้คือทัศนคติและมุมมองของเราเองหากเรามัวบอกตัวเองว่าจะมีความสุขก็ต่อเมื่อตนสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เมื่อได้เลื่อนตำแหน่งเมื่อมีบ้านหลังใหญ่หรือเมื่อเกษียณแล้วค่อยใช้เงินเก็บเท่ากับว่าเราผัดผ่อนความสุขออกไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดสิ้นสุดและอาจพบในท้ายที่สุดว่าเราลืมมีความสุขมาตลอดทางลองหันมามองรอบตัวเราตอนนี้ความสุขเล็กๆแอบซ่อนอยู่ทุกแห่ง
เช่นอยู่ในสีเขียวสดชื่นของต้นไม้ใบหญ้าที่แกว่งไกวรับลมยามเช้าอยู่ในรอยยิ้มของคนที่เราเอื้อเฟื้อช่วยถือของหรือเปิดประตูให้อยู่ในรสชาติอร่อยของอาหารมื้อธรรมดาที่เราได้กินพร้อมหน้ากับครอบครัวอยู่ในการนอนหลับสนิทหลังวันที่เหนื่อยล้าหรืออยู่ในเสียงหัวเราะกับเพื่อนร่วมงานถึงเรื่องขบขันเล็กๆไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดหากเราตั้งใจดื่มด่ำและซึมซับมันอย่างเต็มที่ชีวิตก็จะมีความสุขได้ทุกวันโดยไม่ต้องรออะไรเลยบางครั้งความสุขก็มาจากการได้ทำตามหัวใจของตัวเองอย่างไม่ลังเลบางคนอาจมีความฝันเล็กๆเช่นอยากลองวาดรูปเล่นดนตรีเขียนหนังสือทำสวนปลูกผักทำอาหารหรือออกเดินทางท่องโลกหากสิ่งเหล่านั้นจะนำความรื่นรมมาให้ชีวิตคุณจงให้โอกาสตัวเองได้ลงมือทำเถิดไม่สำคัญเลยว่าผลจะออกมาดีเลิศแค่ไหนหรือจะมีคนชื่นชมผลงานของคุณหรือไม่สิ่งสำคัญคือหัวใจของคุณได้เต้นแรงด้วยความสุขจากการทำสิ่งที่รักได้เรียนรู้และสนุกไปกับมันต่างหากนอกจากจะมองหาความสุขให้ตัวเองแล้วอย่าลืมว่าการแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่นก็เป็นแหล่งความสุขที่ยั่งยืนสำหรับเราเช่นกันในโลกนี้ไม่มีใครเป็นเกาะโดดเดี่ยวเราต่างพึ่งพาอาศัยกันและกันในทางใดทางหนึ่งการได้ช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าเล็กน้อยเพียงใดก็ตามทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเราเองว่าเราก็มีประโยชน์นะและความรู้สึกนั้นจะเติมเต็มความหมายให้ชีวิตเราอย่างไม่น่าเชื่อหลายคนค้นพบว่าช่วงเวลาที่ตัวเองมีความสุขที่สุดมักเป็นช่วงเวลาที่ได้ทำอะไรเพื่อคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนอาจเป็นการให้คำแนะนำที่ดีกับเพื่อนที่กำลังท้อแท้ใจการสละเวลาทำกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือสังคมการบริจาคสิ่งของเล็กๆน้อยๆให้ผู้ยากไร้หรือแม้แต่การตั้งใจฟังใครสักคนระบายความทุกข์โดยไม่ตัดสินเขาการกระทำเหล่านี้อาจดูเหมือนเราให้ออกไปแต่แท้จริงแล้วสิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความปีติและความภูมิใจในคุณค่าของตัวเองซึ่งเป็นความสุขที่ล้ำลึกและจะไม่มีวันสูญหายไปตามกาลเวลาควบคู่กันนั้นการให้ความรักก็สำคัญพอๆกับการรับรักจงโอบกอดคนที่คุณรักไว้ในชีวิตของคุณให้ความสำคัญและเวลาแก่พวกเขาใช้ความอดทนและความเข้าใจในการรักษาความสัมพันธ์เหล่านั้นคนเราย่อมมีข้อบกพร่องไม่มีใครสมบูรณ์แบบแต่ความรักที่แท้จริงจะมองข้ามข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆและให้อภัยกันเมื่อมีปัญหาจูงทนุถนอมผู้คนดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเพราะพวกเขาคือส่วนหนึ่งของความสุขและความหมายในชีวิตของคุณเมื่อพูดถึงความหมายของชีวิตประเด็นนี้อาจดูลึกซึ้งและกว้างใหญ่แต่แก่นแท้หนึ่งที่ปรากฏในคำสอนของหลายปราชญ์ก็คือชีวิตที่มีความหมายคือชีวิตที่เราได้ใช้ศักยภาพของตนเองให้เกิดประโยชน์ได้รักและได้รับรักอย่างเต็มที่และได้ฝากสิ่งดีงามบางอย่างไว้ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามมันอาจหมายถึงการเลี้ยงดูบุตรหลานให้เติบโตเป็นคนดีการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะหรือโครงการเพื่อสังคมที่ช่วยเหลือผู้คนหรือแม้แต่การยิ้มแย้มแจ่มใสและสร้างบรรยากาศที่ดีในที่ทำงานของเราเองทุกการกระทำที่เกิดจากความตั้งใจดีและความรักล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความหมายให้ชีวิตเราได้ทั้งสิ้นในช่วงท้ายชีวิตครูมอรีได้กล่าวประโยคหนึ่งที่กินใจศิษย์รักของเขาว่าเมื่อมนุษย์เราเข้าใจเรื่องความตายอย่างถ่องแท้เราก็จะเข้าใจว่าจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรความตายไม่ใช่สิ่งที่เราต้องหนีหรือหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงตรงกันข้ามการตระหนักรู้ถึงความตายต่างหากที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มคุณค่าคนส่วนมากรู้ว่าตัวเองจะตายสักวันแต่ก็หลอกตัวเองว่าช่วงเวลานั้นยังอีกไกลจึงผัดผ่อนหลายสิ่งไว้เสมอพรุ่งนี้ค่อยทำเดือนหน้าค่อยเริ่มปีหน้าค่อยบอกรักแต่ความจริงคือเราไม่มีทางรู้เลยว่าวันสุดท้ายของชีวิตจะมาถึงเมื่อใดการเตือนตนเองถึงความไม่แน่นอนของชีวิตไม่ได้ทำให้เราหดหู่หรือหมดกำลังใจหากแต่จะปลุกเราให้ตื่นจากการใช้ชีวิตแบบเดินละเมอที่ครูหมอรี่กล่าวถึงคือเลิกใช้ชีวิตไปวันๆยังขอไปที
และกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันทุกขณะเราจะเริ่มถามตัวเองว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นใช่สิ่งที่สำคัญจริงๆหรือไม่เราจะกล้าปฏิเสธสิ่งที่เปลืองเวลาชีวิตโดยเปล่าประโยชน์และหันมาใส่ใจกับสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆเสียทีลองถามตัวเองดูว่าหากวันนี้คุณทราบแน่ชัดว่าคุณเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้อีกเพียง1 ปีคุณจะทำอะไรบ้างคุณจะอยากใช้เวลาที่มีอยู่กับใครคำตอบที่ผุดขึ้นมาในใจคุณตอนนี้คือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญที่สุดจงอย่าผัดผ่อนมันออกไปอีกไม่ว่าจะเป็นการเริ่มลงมือทำโครงการในฝันการใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้นการออกเดินทางไปยังสถานที่ที่อยากไปมานานหรือการพูดบางคำกับใครบางคนที่คุณอยากบอกสิ่งเหล่านั้นจงเริ่มทำเสียตั้งแต่วันนี้เพราะเราไม่มีวันรู้ว่าพรุ่งนี้จะยังมีสำหรับเราหรือไม่ชีวิตคนเราสั้นเกินกว่าจะปล่อยเวลาให้สูญเปล่าทุกๆวันคือโอกาสใหม่ที่เราจะสร้างความทรงจำที่มีความหมายตราบใดที่ดวงอาทิตย์ยังขึ้นทุกเช้าและเรายังมีลมหายใจเราก็สามารถเริ่มต้นทำสิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเองและชีวิตผู้อื่นได้เสมอไม่สำคัญว่าที่ผ่านมาเราจะเคยผิดพลาดหรือล้มเหลวอย่างไรสิ่งสำคัญคือสิ่งที่เราจะเลือกทำตั้งแต่วันนี้ต่างหากดังนั้นจงก้าวออกไปใช้ชีวิตอย่างที่คุณใฝ่ฝันเถิดอาจไม่มีเส้นทางสายใดที่ปราศจากอุปสรรคหรือคำวิจารณ์จากคนรอบข้างแต่นั่นเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตไม่มีใครบนโลกที่จะทำให้ทุกคนพึงพอใจได้พร้อมกันสิ่งเดียวที่คุณทำได้คือสำรวจหัวใจตัวเองให้แน่ชัดว่าคุณกำลังเดินบนเส้นทางที่ทำให้คุณและคนที่คุณรักมีความสุขเมื่อแน่ใจแล้วก็จงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างามไม่จำเป็นต้องวิ่งแข่งกับใครไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่นเพราะชีวิตของคุณคือเรื่องราวที่งดงามและมีเอกลักษณ์ในแบบของตัวเองใช้เวลาอันมีค่านี้เพื่อบอกรักให้มากขึ้นโอบกอดให้แน่นขึ้นยิ้มและหัวเราะให้ดังกว่าเดิมลองทำสิ่งใหม่ๆที่อยากลองโดยไม่ต้องกลัวว่าจะล้มเหลวปล่อยวางอดีตที่เจ็บปวดและให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่นกับข้อผิดพลาดที่ผ่านไปแล้วมองตัวเองในกระจกด้วยความภูมิใจในคนที่คุณเป็นผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวและเติบโตขึ้นในทุกๆวันเมื่อวันสุดท้ายของชีวิตมาถึงคุณจะได้หลับตาลงอย่างสงบโดยไม่มีความเสียใจใดๆหลงเหลืออยู่ในหัวใจเพราะคุณได้ใช้ชีวิตนี้อย่างเต็มที่แล้วและได้ใช้ชีวิตด้วยความกล้าความรักและความสุขในแบบที่ตัวคุณเองต้องการอย่างแท้จริงสุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังทุกท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้รบกวนคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Inspire Station เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ